ป้าป้อมกลับจากทำงานแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเจอแซลมอนสวยมากเลยอดใจไม่ไหวก็เลยแวะซื้อมาว่าจะเอามาทำชูชีปลาแซลมอนแต่ก่อนที่เราจะลงมือทำเครื่องแกงป้าป้อมว่าจะเอาแซลมอนเก็บเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนี่ช่องสูญญากาศของป้าป้อมการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารสวัสดีค่ะนี่ป้าป้อมนะคะไม่ใช่เชฟป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenคนทำงานอาทิตย์ละ8วันแบบป้าป้อมเนี่ยนะคะซื้ออะไรมาแล้วบ้างก็ลืมซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ดูสิคะป้าป้อมแช่ไว้ในตู้เย็นดีๆเนี่ยของเก่าที่เก็บไว้แล้วตั้ง 2-3 วันกับของใหม่ไม่เห็นต่างกันเลยค่ะสดใหม่เหมือนกันเลยจะทำฉู่ฉี่ก็ต้องมีกะทิค่ะป้าป้อมจะเริ่มจากการที่ต้มกะทิก่อนเทลงไปประมาณ1ถ้วยตวงนะคะเราต้มกะทิหรือใช้คำว่าเคี่ยวกะทิก็ได้ค่ะเราเคี่ยวที่ไฟกลางๆไปเรื่อยๆเพื่อให้กะทิเข้มข้นต่อไปนะคะเราจะทำเครื่องแกงฉู่ฉี่ป้าป้อมขอต้มน้ำเพื่อจะต้มพริกแห้งให้นิ่มแกงของเราจะได้ออกสีแดงสวยไงคะอย่างเคยนะคะตัดหัวทิ้งแล้วก็ตัดส่วนที่มันแก่เกินไปทิ้งเสียป้าป้อมใช้ตะไคร้ประมาณ5ต้นค่ะหอมนะคะกลิ่นตะไคร้เนี่ยแต่ป้าป้อมว่าป้าป้อมไม่ใช่ยุงแน่ๆเลยล่ะเพราะป้าป้อมชอบตะไคร้ตะไคร้ 4-5 ต้นที่ป้าป้อมว่ามันจะตกประมาณครึ่งถ้วยแกงประจำบ้านป้าป้อมนี่เองอย่าลืมนะทุกครั้งเครื่องแกงของป้าป้อมหอมแดงจะเท่ากับตะไคร้เห็นไหมคะป้าป้อมใช้ปริมาณเท่ากับตะไคร้ต่อไปกระเทียมไทยป้าป้อมใช้ครึ่งหนึ่งของหอมแดงหรือครึ่งหนึ่งของตะไคร้จากนั้นนะคะน้ำที่ป้าป้อมต้มไว้เดือดแล้วใช่ไหมคะเราจะมาจัดการกับพริกค่ะอย่างแรกป้าป้อมจะใช้พริกชี้ฟ้าแห้ง10 เม็ดอันนี้ป้าป้อมจะทำให้ดูว่าถ้าใครไม่ชอบเผ็ดสามารถทำอย่างนี้ได้ค่ะตัดเนื้อพริกนะคะแล้วแบะออกเห็นไส้ในกับเม็ดไหมเอาออกให้เกลี้ยงไม่ว่าจะเอาเม็ดออกแล้วหรือไม่เอาเม็ดออกเราหั่นให้เขาเล็กลงค่ะใส่ลงไปต้มเลยนะคะซึ่งจะให้สีแต่จะไม่เผ็ดค่ะถ้าใครชอบเผ็ดป้าป้อมแนะนำให้แถมพริกขี้หนูแห้งอีกลงไปประมาณ5 เม็ดค่ะกะทิที่เราต้มไว้เมื่อมันเดือดนะลดลงไปไฟค่อนข้างอ่อนเลยค่ะแล้วปล่อยเขาไว้หมั่นคนเป็นระยะนะคะต่อไปคือผิวมะกรูดป้าป้อมใช้ประมาณ1 ลูกหรือ1 ช้อนกินข้าวค่ะจากนั้นข่าค่ะ3 แว่นหั่นให้เล็กลงนะคะกะปิประมาณ1 ช้อนกินข้าวค่ะพริกไทยป่นประมาณครึ่งช้อนกาแฟและตัวที่จะทำให้เครื่องแกงของเราเป็นฉู่ฉี่
นั่นก็คือรากผักชีค่ะป้าป้อมจะใช้รากผักชีเท่ากับกระเทียมค่ะนี่ค่ะหั่นเครื่องแกงอื่นๆเสร็จปั๊บพริกที่ต้มไว้นิ่มได้ที่พอดีเลยนี่ค่ะคือสัดส่วนเครื่องแกงฉู่ฉี่ทั้งหมดของป้าป้อมและแน่นอนค่ะมิตรแท้เครื่องแกงของป้าป้อมแฮนด์เบลนเดอร์หรือเครื่องปั่นมือนั่นเองก่อนหน้านี้อย่างตอนทำน้ำยากับแกงส้มป้าป้อมจะต้มก่อนแต่วันนี้ป้าป้อมจะทำจากเครื่องแกงสดค่ะอันนี้ป้าป้อมก็จะใส่น้ำกะทิลงไปเป็นตัวช่วยตอนนี้เครื่องแกงของป้าป้อมละเอียดได้ที่แล้วเห็นไหมคะในขณะเดียวกันกะทิที่ป้าป้อมต้มไว้ตั้งแต่แรกมันก็เริ่มแตกมันการใช้กะทิสำเร็จรูปจะแตกมันยากกว่ากะทิสดค่ะเพราะฉะนั้นป้าป้อมถึงตั้งไว้ตั้งแต่ต้นให้เขาใช้เวลาที่จะแตกมันเห็นไหมคะลักษณะมันก็เหมือนแกงแล้วป้าป้อมจะใส่เครื่องแกงที่เราบดละเอียดไว้แล้วลงไปตอนนี้นะคะป้าป้อมจะเริ่มผัดเครื่องแกงให้สุกแต่นี่อะไรคะทองเหลือใช่ไหมคะไม่เหลือเราใส่กะทิเข้าไปค่ะแล้วล้างอย่าเพิ่งใส่มากนะคะเพราะว่าเราจะต้องผัดเครื่องแกงให้สุกก่อนค่ะทำกับข้าวกับป้าป้อมอ่ะล้างจานไม่ยากเลยนะคะกวาดเรียบทุกรายการเลยค่ะเอาละค่ะคราวนี้เราจะเริ่มผัดเครื่องแกงเพื่อให้เครื่องแกงสุกถ้าเครื่องแกงไม่สุกน้ำมันออกไม่มากพอเครื่องแกงจะเหม็นเขียวค่ะและมีรสปลาดังนั้นการที่เราจะแก้รสปลาของเครื่องแกงนั่นคือรสขื่นรสขมรสเฝื่อนทั้งหลายตัวช่วยเดิมของเราค่ะน้ำตาลปี๊บป้าป้อมใส่ลงไปประมาณ1ช้อนค่ะตอนนี้ป้าป้อมเพิ่มขึ้นมาเป็นไฟกลางเราผัดไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องแกงของเราสุกถ้าดูดีๆนะคะตอนนี้น้ำกะทิที่แตกมันยังเป็นมันเฉยๆเมื่อเครื่องแกงสุกแล้วน้ำกะทิตัวนี้จะเห็นชัดว่าเป็นน้ำมันสีแดงของพริกเลยค่ะตอนนี้นะคะเครื่องแกงของเราเริ่มจะสุกแล้วเห็นได้จากตัวกะทิที่แตกเป็นน้ำมันนะคะตอนนี้น้ำมันนั้นเริ่มเป็นน้ำมันสีแดงแทนที่จะเป็นน้ำมันใสๆสีขาวแบบทีแรกชูชีปลาแซลมอนเนี่ยนะคะปลาแซลมอนเป็นเนื้อปลาที่มีมาในสมัยหลังคนไทยเมื่อก่อนไม่ได้กินหรอกค่ะปลาแซลมอนแต่ว่าเมื่อก่อนนี้คนไทยจะชูชีปลาทูชูชีปลาหมอชูชีปลาอะไรก็ได้แม้กระทั่งกุ้งหอยปูปลาแต่ชูชีส่วนใหญ่แล้วจะทำกับสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำทะเลค่ะสำหรับการทำแซลมอนหนังกรอบของป้าป้อมนะคะป้าป้อมจะเปิดไฟที่ค่อนข้างแรงเช่น9ระดับป้าป้อมเปิดที่7และป้าป้อมก็รอให้กระทะร้อนก่อนค่ะเมื่อกระทะเริ่มร้อนป้าป้อมจะใส่น้ำมันลงไปเกลี่ยทั่วก้นกระทะตอนนี้ล่ะค่ะต้องใจเย็นๆรอให้น้ำมันร้อนจริงๆเพราะถ้าน้ำมันร้อนไม่พอหนังปลาแซลมอนของเราจะด้านค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมว่าน้ำมันร้อนมากแล้วก่อนจะเอาปลาลงไปป้าป้อมโรยเกลือสักนิดนึงให้ปลาของป้าป้อมมีรสชาติเอาละค่ะเราพร้อมจะเอาปลาลงไปแล้วค่ะจำไว้นะคะการทำให้หนังปลากรอบอย่ากลับไปกลับมาแค่ลงหนังด้านเดียวก่อนแล้วขยับ
เพื่อไม่ให้หนังปลาไหม้ค่ะและที่สำคัญนะคะถ้ากระทะและน้ำมันร้อนพอหนังปลาจะไม่ติดกระทะค่ะถ้าสังเกตดีๆนะคะปลาจะสุกจากด้านล่างมาครึ่งหนึ่งก่อนมองดีๆนะเมื่อหนังเกรียมได้ที่แล้วป้าป้อมจะกลับอีกด้านลงไปป้าป้อมกลับอีกด้านหนึ่งลงไปเพื่อให้ปลาสุกมาชนกันตรงกลางและด้านในจะไม่แห้งเกินไปค่ะสำหรับด้านล่างนะคะมันเหลือส่วนที่ดิบน้อยมากป้าป้อมทอดแป๊บเดียวเองเห็นไหมคะเหลืองสวยแล้วเราก็เอาชิ้นที่เรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะคะถ้าดูด้านนี้จะเห็นชัดๆเลยว่าความสุกของเขาขึ้นมาชนกันตรงกลางแล้วเอาขึ้นมาวางบนกระดาษเพื่อจะซับน้ำมันค่ะนี่ค่ะปลาแซลมอนหนังกรอบของเราปลาแซลมอนก็ทอดเสร็จแล้วเรามาเช็คน้ำแกงฉูฉี่เราเลยสิ่งที่เราจะเติมไปตอนนี้ก็เพียงแค่รสเค็มค่ะน้ำแกงเขาเดือดอยู่แล้วป้าป้อมจะเติมน้ำปลาลงไปค่ะ1 ช้อนกินข้าวหลังจากนั้นเราจะชิมดูและปรุงต่อด้วยเกลือค่ะแค่นี้น้ำฉู่ฉี่เราก็เสร็จแล้วป้าป้อมจะจัดจานในวิธีแรกให้ดูค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาลงจานสำหรับฉูฉี่ปลาแซลมอนหนังกรอบค่ะเห็นไหมคะว่าเครื่องแกงที่สุกแล้วมันจะขึ้นเงาในตัวของมันเองจากนั้นเราก็วางปลาแซลมอนหนังกรอบของเราลงไปและป้าก็จะโรยด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยที่ป้าเตรียมไว้เมื่อกี้นี้เสร็จแล้วค่ะฉูฉี่แซลมอนแบบหนังกรอบคราวนี้นะคะเราก็จะทำแบบดั้งเดิมที่คนไทยเขากินและป้าก็จะเอาเนื้อปลาใส่ลงไปในหม้อเหมือนวิธีการดั้งเดิมนะคะเร่งไฟเลยค่ะและป้าเตือนก่อนนะคะวิธีนี้ต้องคนเบาๆค่ะมิฉะนั้นเนื้อปลาจะแตกหมดพอเนื้อปลาจมเข้าไปอยู่ในน้ำแกงปล่อยให้เขาเดือดและสุกด้วยตัวเองเลยค่ะข้อดีของช่องแช่ระบบสูญญากาศอีกข้อหนึ่งก็คือช่วยยับยั้งปฏิกิริยาการเกิดออกซิเดชันเราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้นี้ที่ป้าป้อมเอาปลาที่แช่แล้วกับปลาที่ซื้อมาสดๆใหม่ๆมาเทียบกันสีแทบไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าปลาที่ออกมาจากช่องแช่แข็งนอกจากจะสูญเสียน้ำในเนื้อปลาแล้วปลาเปลี่ยนสีด้วยค่ะและเมื่อเราทิ้งในหม้อไว้จนเนื้อปลาสุกดีเป็นอันใช้ได้ค่ะฉูฉี่ปลาแซลมอนแบบดั้งเดิมและแบบสมัยใหม่เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ